เป็นยังไงสวัสดีครับเสียงไม่ขึ้นอีกเนี่ยไม่เจอบ่ครับหนาต้องพุ่งทั้งหลังเลยหนาเพ็บทั้งหลังดิกูรู้เลยว่าทั้งหลังเป็นไงสวัสดีครับสวัสดีนะครับทั้ง4 ท่าน 5 ท่านครับกำลังมิกเสียงครับช่วงนี้สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจะได้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็นของมันผู้สาวหอดวันสัญญาลางานกลับมาบ้านเฮาน้ำตาพังยาวหูข่าวว่าน้องแต่งงานหัวใจสถานอายมาว่าทันแต่เจ้าสัญญาเอาจบตอนน้องเข้าพาวันอายคือน้ำตาพอมาเป็นแขกช่วยงานใส่ที่เตรียมงานออกมาเป็นของขวัญแทนใจหากพอกาใส่เก็บไว้ในรถบัดเขาใหญ่มาบอกว่าคุณลุงมอบให้อายเสียหักแล้วอย่าเห็นเสียความตั้งใจหยิบรับความฝันคนไทยก่อนลาใจไปทั่วชีวิตก้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันมอบเป็นของขวัญช่วยงานเลี้ยงอายสิดีกระเป๋า1 ใบกลับไปสู้งานอีกทีจากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทางสวัสดีครับส่งผมพี่กันนะยังไม่ทันได้เห็นผมครับ วันนี้เรียนอยู่บ้านดงสวรรค์ครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับลูกพี่บ้างเลยตัวเนี่ยสร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมันมอบเป็นของขวัญช่วยงานเลี้ยวอายสิกระเป๋า1 ใบกลับไปสู้งานอีกทีจากบ้านวันนี้อายบ่มีน้องยืนส่งทางยายสีมาเด้อยายสีสวัสดีครับนี่มีปุ่มแล้วป่ะโอเคเป็นจุดทดสอบ2 3 4ครับผมกับสวัสดีพี่น้องนะครับผมชาวบ้านดงสวรรค์นะครับพี่น้องชาวอำเภอหน้ากากกับพี่น้องน้องบัวลำพูนะครับเสียงจากวิธีทำการแสดงครับของสุดยอดคอนเสิร์ตลำซิ่งกับทีมงานนะครับชัยยาซาวนะครับวันนี้นะครับโอกาสดีหน้าที่ทองครับมีโอกาสนะครับมานะครับ3 ครอบครัวครอบสื่อนะครับนี่คือกลุ่มศิลปินครับโรงงานพี่น้องบ้านเฮานะครับศิลปินนะครับจากนะครับลูกหลานบ้านดงสวรรค์นะครับพระราชใจดีนะครับวันนี้นะครับนำความสุขมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผมกับขอบคุณกับคุณกับทั้งด้านนะครับฝ่ายเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเจ้าภาพเจ้าสัตว์ท่าเมื่อนี้นะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับลูกหลานทีมงานชัยยาซาวนะครับมานะครับซอยงานเมื่อนี้นะครับผมกับงานนะครับผู้ที่ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับไปหาผู้ที่ลงเสียหายผู้ที่ตายเสียจากกันแล้วกันนอกพี่น้องเนาะนะครับช่วงนี้นะครับนะครับทางทีมงานนะครับขอนะครับทดสอบนะครับระบบเสียง
นะครับจะวางจากข้าวนะครับ3 ทุ่มตรงโดยประมาณครับเป็นเวลาเปิดบ้านทำการแสดงของพวกเราชาวทีมงานนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ภายในบ้านนะครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะครับกับเรียนเชิญครับทั้งด้านนะครับบ้านไฟเจ้าภาพของเฮานะครับเบอร์ดีนะครับมารวมวันซื้อเพื่อเซลน้ำกันนะครับกับสุดยอดหมอลำนะครับสิ่งนะครับหลากวิติเมื่อนี้นะครับพ่อครับดอกเสลากับโตอภิวัตรกับพร้อมด้วยนะครับคุณปีวัชราพรกระทิงทองนะครับศิลปินสาวจากเมืองอุดรธานีนะครับเมื่อนี้มามอบความสุขให้กับพี่กับน้องนะครับพี่น้องชาวบ้านดงสวรรค์ของเฮานะครับในช่วงนี้ครับสัมภาษณ์นะครับให้ เอิ้นนั่งกันจีไม่กินเขาเลย อาจารย์นักดนตรีครับกินข้าวกินน้ำกินข้าวกินปลาจังข้าวนะครับผมจากนั้นกับเล่นเช่นทั้งด้านไปเจ้าภาพนะครับหรือว่าคุณพ่อทั้งด้านไปคุณน้ำเนาะนะครับโจนี่นะครับเวลา3 ทุ่มตรงโดยประมาณนะครับเดี๋ยวทางทีมงานนะครับ10 ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งโจนี่นะครับทางทีมงานกับรับประทานอาหารจังข้าวเนาะพี่น้องเนาะโจนี่ครับฟังผลงานเพลงมวลๆครับจากสุดยอดเครื่องเสียงดีเวทีคุณภาพนะครับทีมงานชัยสาวครับว่าค่อยเอาอันนี้แล้วค่อยสวัสดีครับ บ๊ายบาย ถามอีจุกว่าสิไปบ่กับบ่ตอบ เอาเราว่าเราสิมาอยู่ยาย คนหลายบ่หลายครับสวัสดีน้องเล็กครับ อ้นรถสิ่งคนหลายครับ หลายร้านค้ากับหลายเพราะว่าผมประท่านเห็นอยู่เอาไปไหนวะเอากระจกเข้าไปไหนมาบ่เป็นไงเนาะนะครับบัดดีนะครับคุณชวลิตบัดดีทั้ง10 คนนะครับเบิ่งผมเล่าอะไรเอาประท่านในเห็นผมเนาะถ้ามีเสียงนุ่งเห็นไก่ชิเมาแล้วมาล้ำไก่ชิเมาแล้วไก่ชิเมาไว้แล้วพี่วัดจะค้ำบ่เท่าจะค้ำบ่เนี่ยถ้ากล่องคืองามนะวะมันก็มากละมือคีย์บอร์ดครับอภิวัตมือเบสเบสนี่คีย์บอร์ดเบสบ่อันนี้มือเบสนะครับมือเบสลายตำแหน่งแต่ว่าลูกเบสจะเล่ายางมาแล้วคนเด่นนี่ครับคือบอลไหลมันบ่มีผู้เฮ็ดให้ไหมครับเลยบ่ได้ไหลจักเทียอันนี้ก็ไหลแต่ย่ำว่างไต่เวทีครับฟังน้ำใช่ไหมมาเด้อครับสิไปเฮ็ดผมแล้วกำลังสิเฮ็ดผมครับแต่งหน้ากับท่านแล้วว่าหั่นว้าวเอ้ยบอกแล้วว่าย้อนรอยเรื่องจริงมันนานเป็นวันก็หายผู้เดียวกันทันเอาขึ้นวันจะหัวปีแถวๆแบบนี้เจ้าหน้าที่น่ะไอ้จะชั่วโมง5ครับยี่ปี5บ่ได้ไปเบิ่งเลยโอ้เสียดายคือบ่มาเนาะแล้วล่ะบ่เอาสิคอยตัวไปเฮ็ดผมเด้อบัดนี้เดี๋ยวพ่อกันไหมครับในช่วงลำเลืองต่อก่อนก็แล้วกันครับสวัสดีครับมีอย่างทางไลน์ทักแชทมาครับบ่ยิง